วันนี้เราจะมาสร้าง thesis statement และย่อหน้าที่จะเป็นบ้านให้ thesis statement ของเรากันค่ะเมื่อพูดถึง thesis statement หลายๆท่านคงเริ่มมีความกังวลใจว่าจะเขียนยากไหมเพราะเป็นการนำเสนอความคิดที่เป็นระบบของผู้เขียนและมีความซับซ้อนอยู่ทีเดียวอย่าเพิ่งตกใจค่ะครูจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายมาดูความหมายกันก่อนเลย thesis statement หรือประโยคใจความหลักจะแสดงถึงจุดยืนและกำหนดกรอบทิศทางความคิดของผู้เขียนที่มีต่อเนื้อเรื่องทั้งหมดโดยถ่ายทอดมาสู่ผู้อ่านด้วยการเขียนการนำเสนอเป็นข้อมูลแสดงประเด็นโต้แย้งผสมผสานการวิเคราะห์ไปด้วยกันประโยคใจความหลักมักจะถูกเขียนขึ้นในวลีอิสระส่วนข้อโต้แย้งจะเขียนในวลีเสริมประโยคใจความหลักมักมีความยาวเพียงประโยคหรือ2ประโยคเท่านั้น 90% ของประโยคใจความหลักหรือ thesis statement จะอยู่ในประโยคสุดท้ายของย่อหน้าแรกหรือบทนำค่ะและเราจะเขียนประโยคใจความหลักหรือ thesis statement กันได้อย่างไรล่ะคะเริ่มจากการกำหนดทิศทางของการอ่านว่าเราจะเขียนอย่างไรเพื่อให้ผู้อ่านของเราทราบว่าเนื้อเรื่องที่จะตามมาทั้งหมดนั้นเกี่ยวข้องกับอะไร thesis statement คือคำตอบของงานวิจัยที่เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่แรกเริ่มตอนที่ตั้ง research question หรือคำถามในงานวิจัยค่ะดังนั้นประโยคและย่อหน้าที่จะตามมาจะมาอธิบายและสนับสนุน thesis statement นั้นค่ะต้องจำไว้ว่า thesis statement ต้องเป็นประโยคที่มีตรรกะมีเหตุผลและมีลักษณะเชิงโต้แย้งประโยค thesis statement ต้องเขียนด้วยประโยคที่ชัดเจนมีความยาว1หรือ2ประโยคนะคะแล้วอย่าลืมวางไว้ตอนจบของย่อหน้าที่เป็น introduction หรือบทนำค่ะการพัฒนางานเขียนและย่อหน้าที่จะตามมาควรจะเป็นการให้ข้อมูลหลักฐานที่น่าเชื่อถือตัวอย่างที่ถูกต้องคำอธิบายที่ชัดเจนและมีความเฉพาะเจาะจงข้อมูลทั้งหมดนั้นต้องมีความสอดคล้องกันและมีความน่าสนใจมากด้วยค่ะและ thesis statement ที่ดีควรจะเป็นอย่างไรล่ะคะ thesis statement ที่ดีควรจะมีความชัดเจนว่าผู้เขียนถือข้างฝ่ายไหนและนำเสนอประโยคด้วยตรรกะที่ผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านเห็นพ้องด้วยมีการรวบรวมหลักฐานที่จะนำมาใช้เขียนสนับสนุนข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นโดยผู้เขียนอาจจะเขียนเน้นเฉพาะใจความหลักที่ต้องการนำเสนอหรืออาจจะเขียนให้เห็นมุมมองของทั้งสองด้านแล้วค่อยๆแสดงเหตุผลที่ดีกว่าของฝั่งผู้เขียน thesis statement ที่ดีควรรวบรวมรายละเอียดหลักและรายละเอียดย่อยควรมีแค่เพียง1 thesis statement ตลอดทั้งงานเขียนนะคะหลีกเลี่ยงการใช้รูปประโยคที่แสดงความไม่มั่นใจหรือการใช้สรรพนามที่ดูเป็นส่วนตัวเช่น I believe I think in my opinion เพราะการเขียน thesis statement ไม่ใช่การเขียน essay ค่ะถ้าเช่นนั้นเราจะเริ่มต้นเขียน thesis statement กันอย่างไรเราอาจจะเริ่มต้นประโยคด้วยใจความหลักที่มีลักษณะโต้แย้งด้วยวลีดังนี้ค่ะ Some people feel that many think that A number of scientists agree that ส่วนวลีที่จะตามมาเชื่อมกับวลีหลักที่เราต้องการจะศึกษาเราควรจะใช้ transitional signal ที่เราได้เรียนไปแล้วในเซกชันที่2มาเชื่อมตรงนี้เลยค่ะเช่น however although even though in spite of the fact that despite the fact that while และ whereas ค่ะเรามาดูตัวอย่างการเขียน thesis statement กันค่ะครูจะขอเท้าความสั้นๆก่อนเพื่อตั้งประเด็นปัญหาในการที่จะเขียนคำตอบหรือแต่งประโยค thesis statement นั่นเองประโยคตัวอย่างที่ครูได้แต่งขึ้นเกิดขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกและในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่ทราบทิศทางแน่ชัดถึงวิธีการรับมือที่ดีที่สุดกับโควิด -19 ประเทศแต่ละประเทศได้ใช้มาตรการในการจัดการกับโควิด -19 ที่แตกต่างกันเช่นการปิดประเทศปิดเมืองงดการเดินทางตามความเหมาะสมและตามมาตรการของรัฐบาลในประเทศนั้นๆแต่ในประเทศสวีเดนใช้มาตรการในการจัดการกับโควิด -19 ที่ทำให้หลายๆชาติถึงกับผงะและก็ตั้งคำถามเพราะประเทศสวีเดนไม่มีมาตรการในการบังคับให้ประชากรของตนสวมใส่หน้ากากอนามัยและไม่มีการปิดโรงเรียนหรือปิดประเทศเลยค่ะ
สมมุติว่าครูได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมากมายคราวนี้ครูก็จะต้องรวบรวมจัดแบ่งแยกข้อมูลออกมาเป็นกองมาตรการของสวีเดนเป็นอย่างไรของประเทศอื่นเป็นอย่างไรสิ่งที่สวีเดนทำนั้นเหมาะสมหรือไม่ครูก็จะต้องตั้งประเด็นปัญหาขึ้นมาก่อนดังนั้นครูอาจจะตั้งคำถามว่ามาตรการของสวีเดนนั้นเหมาะสมหรือไม่เราลองมาดูประโยคใจความหลักของครูกันก่อนนะคะ Many people feel that Sweden should have taken stricter virus control measures in dealing with the COVID-19 pandemic ประโยคหลักคือ many people feel that แปลว่าครูต้องการจะเน้นว่าครูเห็นด้วยกับ many people ส่วนประโยครองหรือประโยคที่เราจะใช้โต้แย้งมี transitional signal นำคือ however some people feel that Swedish authority has made the right decision in taking a more relaxed approach toward the situation ข้อสังเกตก็คือประโยคโต้แย้งที่ตามหลัง transitional signal นั้นมักเป็นประโยครองของเราค่ะ euthanasia หรือการุญยฆาตเป็นท็อปิกของการเขียนเอเซแนวโต้แย้งที่หลายๆท่านให้ความสนใจครูจึงดึงหัวข้อนี้มาเป็นตัวอย่างการเขียน thesis statement สมมุติว่าครูได้ศึกษามาจากหลักแหล่งข้อมูลก่อนที่จะเขียน thesis statement อันนี้ครูพบว่าในการที่ชาวพุทธปฏิเสธการถอดสายช่วยชีวิตออกจากคนไข้หรือถอดสายออกซิเจนออกนั้นเหตุผลด้วยว่ามันเป็นบาปผิดต่อศีล 5แต่ถ้าครูจะทำตัวเป็นผู้เขียนและเข้าข้างฝ่ายการุญยฆาตเราจะนำเสนอ thesis statement นี้กันได้อย่างไรมาดูสิคะว่าประโยคข้อโต้แย้งและประโยคใจความหลักของครูอยู่ที่ไหน In spite of the high medical expenses and emotional burden of keeping a comatose patient alive, most Thai Buddhists still disapprove of euthanasia, as it is viewed to be as sinful as killing a person. รูปประโยคนี้จะแตกต่างจากรูปประโยคตัวอย่างแรกเพราะเรานำประโยคข้อโต้แย้งขึ้นมาตั้งไว้ในวลีเปิดแล้วปิดท้ายด้วยประโยคใจความหลักซึ่งเป็น thesis statement ข้อโต้แย้งของเราก็คือค่ารักษาพยาบาลที่สูงและความรู้สึกที่เจ็บปวดในการที่เราจะเห็นคนที่เรารักต้องทรมานส่วนประโยคหลักก็คือคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่เห็นด้วยกับการุญยฆาตดังนั้นเราคงจะทราบแล้วนะคะว่างานเขียนของเราน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร